มาแล้วอันนี้เป็นบรรยากาศภายในบ้านดินนะครับมีลมกระโชกมานะครับเป็นบรรยากาศภาคกลางก็ได้รับอิทธิพลไงเป็นปลายของไอ้พายุฤดูร้อนนี่เป็นสภาพบ้านดินนะฮะฟ้าครึ้มเป็นบ้านสวนปลายดินตอนนี้กำลังลงสีดินกันอยู่แล้วก็บรรยากาศสุดยอดครับลมพัดเย็นกำลังทาสีดินกันอยู่ก็สีก็โอเคนะมันก็ดูดซึมได้ดีอ่ะแห้งสนิทมันก็สามารถดูดซับสีได้ดีอ่ะบ้านดินทรงกลมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ